ทุกคนคะวันนี้เรามาเที่ยวเรือกันดีกว่าค่ะนี่ก็คือเรือดูโรสโฮปนะคะจริงๆเราอยากมาเที่ยวเรือลำนี้หลายปีแล้วเพราะว่าเห็นเขามาเทียบท่าจอดไม่ใช่ปีแรกแต่ว่าปีอื่นๆไม่มีจังหวะได้มาจริงๆก็คืออยากมาดูเรือแหละจริงๆแล้วได้ดูสมใจแล้วก็จะมีหนังสือประเภทต่างๆนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังสือเด็กซะเยอะถ้าเกิดใครมีลูกๆหลานๆก็พามาซื้อได้นะคะแล้วเราก็ชมวิวรู้สึกจุดนี้ไม่เคยได้เข้ามาเพราะมันเป็นส่วนของกรมศุลซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะเข้ามาได้แต่วันนี้ก็มีโอกาสดีที่แบบได้เข้ามาชอบน้ำแบบนี้มากเลยเวลาเห็นจะรู้สึกมันสวยอะไรได้ขนาดนี้นะแล้วก็เจอหนังสือหลายๆแบบส่วนใหญ่เรามาดูเรือจริงๆแล้วก็หนังสือเล่มนี้เราชอบมากมันขอบทองๆคล้ายๆกับแบบโน้ตบุ๊กที่เราซื้อมาจากเกาหลีนะแต่อันนี้มันเป็นหนังสืออ่านแต่ว่าขอบทองอันนี้ก็สำหรับเด็กๆน่ารักดีไม่ได้ซื้ออะไรกลับมาเท่าไหร่เหมือนมาเที่ยวเรือจริงๆเราอย่างเล่มนี้ก็น่ารักมากถ้าเกิดใครชอบทำอาหารสามารถเอาไปทำได้เลยเนาะหน้าตาแบบเนี่ยอันนี้น่ารักเวอร์แต่ละอันคือแบบครีเอทสุดๆมันมีความแบบน่ารักจริงๆดูแล้วเพลินมากรู้สึกช่วงนี้มันอากาศดีมากมันทำให้เราไปเที่ยวไม่ว่าจะเดินเล่นมันทำให้อารมณ์ดีเป็นพิเศษพระอาทิตย์ตกวันนี้ก็คือสวยมากคุ้มมากที่ลากตัวเองออกมาจากบ้านมากับเพื่อนนะคะเพื่อนก็คือบอกว่าเดินไม่ไหวแล้วเรือ3 ชั้นก็คือทำให้เดี๋ยวนี้เราแบบเดินกันแล้วบ่นเหนื่อยแล้วเหรอแต่ก่อนนางไปเดินเขา15 วันนางยังไหวตอนนี้คือไม่ไหวแล้วจ้าพระอาทิตย์สวยมากให้เพื่อนถ่ายรูปให้ชอบจังได้ดูพระอาทิตย์ตกนี่นะคะเรือลำนี้ระบบการจัดการก็ดีมากเลยค่ะลองมาเที่ยวกันนะเขาจะอยู่ถึงน่าจะสิ้นเดือนนี้บ๊ายบายค่ะทุกคน